เสียงบรรเลงเปียโนที่แสนจะไพเราะดังมาจากท้องพระโรงที่อยู่ห่างจากพระตำหนักของเจ้าชายราเฟดานเพียง20 เมตรซึ่งขณะนั้นเจ้าชายราเฟดานที่กำลังทรงงานอยู่ถึงกับวางปากกาลงและตั้งใจฟังเสียงบรรเลงเบาๆนั้นที่แสนจะโรแมนติกก่อนเปรยออกมาเบาๆว่าใครกันนะช่างเล่นเปียโนได้น่าฟังจริงๆแล้วร่างใหญ่ก็ลุกขึ้นไปยืนที่หน้าต่างมองออกไปยังท้องพระโรงที่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วในนั้นมีเปียโนเก่าๆอยู่ตัวหนึ่งและไม่เคยใช้งานมาหลายปีตั้งแต่พระชายาสิ้นพระชนม์ชิคหนุ่มก็ไม่เคยได้ฟังบรรเลงเปียโนอีกเลยเจ้าชายผู้สูงศักดิ์หันไปที่องครักษ์ที่นั่งอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องแล้วบอกให้เขาไปตามตัวคนที่เล่นเปียโนนั้นเข้ามาพบด่วนองครักษ์รับคำสั่งก็รีบลุกไปจากห้องทันทีเมื่อไปถึงท้องพระโรงก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่เพียงลำพังอย่างเพลิดเพลินอาเซจึงเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนจะบอกกับเธอว่าองค์ราชาให้พาเธอไปเข้าเฝ้าด่วนหญิงสาวตกใจมากใบหน้าซีดเผือดเพราะคิดว่าเธอต้องถูกลงโทษแน่ๆอาเซเขาไม่เคยเห็นหน้าหญิงคนนี้มาก่อนระหว่างทางจึงได้ไต่ถามความเป็นมาว่าเธอเป็นใครมาจากไหนทราบว่าเธอคือหลานสาวของป้าช้อยสาวใช้เก่าแก่ของวังหลวงเธอเพิ่งเข้ามาอยู่ได้ที่นี่ได้ไม่นานเนื่องจากพ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุป้าช้อยป้าแท้ๆจึงได้พาเธอมาอยู่ด้วยแต่ยังไม่มีเวลาอบรมสั่งสอนเรื่องกฎระเบียบภายในวังจึงได้สั่งให้เธออยู่แต่ในห้องห้ามออกไปไหนแต่หญิงสาวรู้สึกอดอู้จึงได้ออกมาเดินเล่นจนข้ามเขตมาถึงท้องพระโรงที่เหมือนไม่ได้ใช้งานมานานในนั้นมีเปียโนเก่าๆฝุ่นเครอะอยู่ตัวหนึ่งเธอก็จัดการเช็ดถูทำความสะอาดแล้วก็ลองเล่นดูเพราะเธอเคยเรียนเปียโนมาก่อนอาเซนำตัวเธอเข้าเฝ้าเจ้าชายราเฟดานตามที่พระองค์รับสั่งมาท่านจะพาข้าไปไหนข้าสัญญานะว่าจะไม่มาเล่นอีกอย่าทำโทษข้าเลยนะข้าบอกหรือว่าจะทำโทษเจ้าองค์เหนือหัวของข้าต้องการพบเจ้าต่างหากเดี๋ยวหญิงสาวดึงแขนอาเซเอาไว้องค์เหนือหัวของท่านหรือข้าไม่ไปไม่ได้เหรอข้ากลัวนี่เจ้าจะกลัวอะไรพระองค์แค่อยากรู้ว่าเจ้าเป็นใครถึงได้บรรเลงเปียโนได้ไพเราะสนอหูยิ่งนักก็เท่านั้นไปรีบไปได้แล้วจากนั้นองครักษ์หนุ่มก็เดินนำหน้าไปยังพระตำหนักใหญ่ตรงไปยังห้องทรงงานของราชาราเฟดานเมื่อได้ยินรายงานของอาเซชิคหนุ่มจึงหันไปมองที่ประตูมาแล้วเหรออาเซสะกิดให้หญิงสาวนั่งลงกับพื้นตรงหน้าชิคหนุ่มเธอก็ทำตามแต่โดยดีแต่เนื้อตัวยังสั่นเทาเพราะความกลัวและก้มหน้าตลอดเวลาเจ้าชื่ออะไรเป็นใครทำไมข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อนที่แน่ๆเจ้าคงไม่ใช่คนนอกที่เข้าวังมาโดยไม่ได้รับอนุญาตแน่นอนใช่หรือไม่หม่อมฉันชื่อพิมมาดาเพคะเป็นหลานสาวของป้าช้อยแม่บ้านเก่าแก่ของที่นี่เพคะนั่นไงข้านึกแล้วไม่มีผิดอาเซไปเรียกแม่ช้อยเข้ามาพบข้าด่วนฝ่าบาทอย่าลงโทษป้าช้อยเลยนะเพคะหม่อมฉันยินดีรับโทษนะเพคะฝ่าบาทหญิงสาวหมอบราบลงกับพื้นขอร้องไม่ให้เจ้าชายทำโทษป้าช้อยของเธอซึ่งท่านไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเธอเองต่างหากที่ไม่ยอมเชื่อฟังแต่เจ้าชายก็หาฟังไม่อาเซรีบไปตามป้าช้อยแม่บ้านเก่าแก่ชาวไทยมาพบเมื่อป้าช้อยมาถึงก็พบว่าหลานสาวมาอยู่ในห้องของเจ้าชายก็ตกใจเพราะคิดว่า
หลานสาวนอนเล่นอยู่ที่ห้องใหญ่พิมพ์นี่แกมาทำอะไรที่นี่ป้าบอกให้อยู่แต่ในห้องทำไมไม่เชื่อป้าฮะป้าช้อยหยุดก่อนข้าไม่ได้ลงโทษนางเลยตรงกันข้ามข้าอยากให้นางมาบรรเลงเปียโนให้ข้าฟังด้วยซ้ำแม่บ้านสูงวัยได้ยินดังนั้นก็เบิกตากว้างทั้งตกใจและดีใจในเวลาเดียวกันก่อนจะบอกว่าแล้วแต่พระองค์จะเมตตาพิมมาดาเองก็ตกใจไม่คิดว่าเธอจะได้รับใช้ใกล้ชิดราชาผู้สูงศักดิ์หญิงสาวยิ้มแย้มออกมาด้วยความปลาบปลื้มที่พระองค์เมตตาต่อมาเจ้าชายราเฟดานจึงแต่งตั้งให้เธอเป็นนักดนตรีประจำพระองค์และทุกครั้งที่เดินทางไปว่าราชการต่างแดนพิมมาดาก็ได้ติดตามไปเล่นดนตรีให้ชาวต่างชาติได้ฟังด้วยสร้างความประหลาดใจและประทับใจให้กับทุกคนที่ได้ฟังเป็นอย่างมากเพราะเธอมีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆใครได้ฟังเป็นต้องสงบนิ่งและเคลิบเคลิ้มดังต้องมนต์สะกดงานราชการจึงสำเร็จลุล่วงอย่างง่ายดายทุกงานชิคหนุ่มภูมิใจในตัวเธอมากเธอเปรียบเสมือนตัวแทนของพระชายาของเขาจริงๆเพราะนางก็บรรเลงเปียโนได้สะกดใจผู้ฟังแบบนี้เช่นกันแต่พระองค์ก็ไม่กล้าคิดเกินเลยกับเธอเพราะไม่อยากรู้สึกว่านอกใจพระชายาจึงจำต้องหากห้ามใจเอาไว้ในคืนหนึ่งพิมมาดาได้บรรเลงเปียโนตามปกติแต่วันนั้นเธอไม่ได้ไปกับเจ้าชายและไม่คิดว่าพระองค์จะกลับมาเร็วจึงบรรเลงเปียโนก่อนนอนอยู่ในห้องเพียงลำพังแล้วเธอก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีมือใครบางคนมาแตะที่ไหล่ทั้งสองข้างของเธอจากด้านหลังแต่เธอไม่กล้าหันไปมองสักพักก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งมากระซิบข้างหูของเธอว่าขอบใจเธอมากนะที่มาเป็นตัวแทนของข้าเสียงนั้นแผ่วเบาก่อนจะเงียบหายไปพิมมาดาสะดุ้งตื่นนี่เธอฝันไปหรือนี่แล้วใครกันล่ะที่มาพูดใส่หูเธอพอรุ่งเช้าจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับป้าช้อยป้าช้อยก็รู้ได้ทันทีว่าคงเป็นวิญญาณของพระชายาที่เสียไปแล้วแน่นอนแต่ป้าช้อยก็ไม่ได้บอกอะไรหลานสาวบอกแค่ว่าเป็นแค่ความฝันอย่าได้คิดมากในขณะที่เจ้าชายราเฟดานก็ได้ไปเยี่ยมพระอาการประชวรของราชาฟาบิลลาพระบิดาอดีตชายาที่เมืองอุตรัสโดยมีองค์หญิงฟาติมะธิดาองค์เล็กดูแลอย่างใกล้ชิดเมื่อเห็นชิคหนุ่มซึ่งเป็นอดีตพี่เขยเดินเข้ามานางก็รีบตรงเข้าไปเกาะแขนสีหน้านางในตอนนั้นทั้งตื่นเต้นและดีใจที่ได้เจอพระองค์อีกครั้งเพราะตั้งแต่พี่สาวของนางจากไปนางก็ไม่ได้เจอเจ้าชายอีกเลยประกอบกับพระบิดาต้องมาล้มป่วยเธอจึงไม่มีโอกาสได้ออกไปเที่ยวที่ไหนท่านพ่อเป็นอย่างไรบ้างฟาติมะทรงดีขึ้นมากแล้วเพคะท่านพี่คงจะรู้ข่าวว่าท่านพี่จะมาเยี่ยมกระมังเพคะข้าต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้แวะมาเยี่ยมท่านเลยเพราะติดราชการหลายอย่างแค่ท่านพี่มาให้หม่อมฉันเห็นหน้ามาให้ท่านพ่อเห็นหน้าข้าก็ดีใจแล้วเพคะองครักษ์คนสนิทของพระบิดาเห็นองค์หญิงฟาติมะเล่นหูเล่นตากับชิคหนุ่มก็เกิดความไม่พอใจลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอกทันทีทั้งนี้เขากับองค์หญิงฟาติมะก็แอบมีสัมพันธ์ลับๆกันอยู่แต่ในเวลานี้นางไม่สนใจแม้แต่จะมองหน้านายทหารคนนั้นแม้แต่น้อยหลังจากที่เจ้าชายราเฟดานกลับไปแล้วองครักษ์คนนั้นก็มาดักรอองค์หญิงที่หน้าห้องเมื่อเห็นองค์หญิงเดินมาเขาก็ตรงเข้าไปยืนขวางดักหน้าโดยท่าทีไม่พอใจองค์หญิงคิดจะปันใจให้ชายอื่นงั้นหรือข้าไม่มีวันยอมหรอกนี่เจ้าหลีกไปนะข้าจะทำอะไรมันก็เรื่องของข้า
เจ้าไม่เกี่ยวทำไมข้าจะไม่เกี่ยวหรือท่านจะให้ข้าเป่าประกาศให้โลกรู้ล่ะว่าเราเป็นอะไรกันนี่อย่านะเจ้าจะทำอะไรข้าองค์หญิงไม่น่าถามเลยของมันเคยกันอยู่แล้วเขาก็ดันร่างเธอเข้าไปในห้องสาวใช้ที่ติดตามองค์หญิงก็ถอยออกไปเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องของเจ้านายพวกเธอจะไม่ยุ่งเด็ดขาดเจ้าชายราเฟดานกลับมาถึงพระราชวังและเดินเข้ามาที่พระตำหนักพร้อมคนติดตามแล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นพิมมาดากำลังยืนชื่นชมดอกไม้งามอยู่เพียงลำพังพระองค์จึงหันไปบอกองครักษ์ให้เข้าไปก่อนที่ตนจะเดินเข้าไปหาเธออุทยานดอกไม้แห่งนี้อดีตพระชายาทรงโปรดปรานมากพระองค์มักจะพาพระสวามีออกมาเดินชมดอกไม้ในสวนนี้ประจำทำให้ภาพในอดีตปรากฏขึ้นมาในความคิดและตอนนี้นี่เองพระองค์ยังเห็นอดีตพระชายากำลังเดินเล่นในอุทยานดอกไม้อย่างเพลิดเพลินและมีความสุขแถมยังกวักมือเรียกพระองค์เข้าไปหาอีกด้วยชิกหนุ่มดีใจมากรีบตรงเข้าไปหาเธอทันทีเมื่อไปถึงก็สวมกอดเธอจากด้านหลังจนผู้ถูกกอดต้องสะดุ้งและผลักกายออกทันทีเมื่อหันมามองเธอก็ถึงกับร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจฝ่าบาทพิมมาดาเป็นเจ้าเองเหรอข้าคิดว่าเป็นหญิงสาวทวนคำจ้องตาชายตรงหน้ายังต้องการคำตอบอ๋อไม่มีอะไรข้าคงตาฝาดไปเองข้าขอโทษนะที่ทำให้เจ้าตกใจแล้วชิกหนุ่มก็เดินเข้าไปที่พระตำหนักปล่อยให้พิมมาดายืนตะลึงแล้วเธอก็ต้องสะบัดหน้าไปมาเพื่อให้ตนเองรู้สึกตัวเพราะคิดว่าฝันไปสองมือลูบไปที่แก้มนวลเมื่อสักครู่แก้มของเธอได้ชนเข้ากับแก้มของฝ่าบาทกลิ่นกายของพระองค์ยังคงติดจมูกหญิงสาวเผยยิ้มบางๆออกมาแต่ก็ต้องแอบถอนหายใจมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วเธอก็เดินเข้าไปในห้องพักของตนที่ตั้งอยู่ไม่ห่างจากห้องบรรทมของชิกหนุ่มชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์หลังจากที่ผละกายออกจากหญิงสาวเขาก็รู้สึกเหมือนจะชอบเธอเข้าให้แล้วเธอทำให้เขารู้สึกดีอบอุ่นทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เธอแม้ว่าพระองค์จะพยายามทำใจไม่ให้คิดเกินเลยกับเธอแต่พระองค์ก็ทำใจไม่ได้สักทีในขณะที่เขากำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆอาเซก็เดินเข้ามาบอกกับพระองค์ว่าท่านทูตต่างเมืองคนหนึ่งมาขอเข้าเฝ้าทั้งนี้เขาต้องการจะขอให้นักเปียโนคนนั้นไปบรรเลงในงานฉลองวันเกิดของพระราชาของตนซึ่งทั้งสองเมืองก็มีสัมพันธ์อันดีต่อกันมาตลอดเจ้าชายราเฟดานจึงอนุญาตให้เธอไปร่วมแสดงด้วยเธอถูกนำตัวไปยังเมืองชาเรเพื่อเตรียมตัวฝึกซ้อมก่อนขึ้นแสดงจริงอีก7 วันข้างหน้าเมื่อไปถึงเธอก็ถูกจับแยกกับคนติดตามอีก2 คนให้เธออยู่เพียงลำพังทั้งที่เจ้าชายราเฟดานก็กำชับสาวใช้ทั้งสองว่าให้ดูแลเธอให้ดีแต่นางทั้งสองไม่อาจขัดคำสั่งของเจ้าบ้านได้จึงจำต้องแยกกันอยู่กับเธอแต่พิมมาดาเธอไม่ได้คิดอะไรคิดว่าคงไม่มีปัญหาจึงซ้อมเปียโนตามปกติที่ห้องพักส่วนตัวโดยมีสาวใช้ของทางเจ้าบ้านมาคอยรับใช้1 คนในคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังซ้อมเปียโนอยู่ภายในห้องเธอก็ถูกชายลึกลับย่องมาโปะยาสลบจากด้านหลังมารู้ตัวอีกทีก็นอนอยู่บนเตียงใหญ่ภายในห้องหนึ่งที่ตกแต่งอย่างหรูหราพิมมาดาตกใจมากนี่มันอะไรกันเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วนี่มันที่ไหนกันแน่เธอรีบลุกจากเตียงวิ่งไปที่หน้าต่างและมองออกไปข้างนอกจึงได้รู้ว่าที่นี่คือห้องของราชาอังวะเธอรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลจึงรีบออกจากห้องและแอบไปหาคนติดตามที่พักอยู่อีกห้องหนึ่งเพื่อบอกเรื่องนี้กับพวกเธอทั้ง3จึงรู้ว่าถูกหลอก
จึงวางแผนหนีออกจากวังแห่งนี้ พิมมาดาและคนติดตามแอบหนีออกจากห้องและเดินเลียบกำแพงไปอย่างเงียบๆแต่ก็ไปเจอทหารถือปืนยาวเดินไปมาอยู่ที่ประตูนางรับใช้คนหนึ่งจึงหยิบก้อนหินขนาดใหญ่เท่ากำปั้นปาใส่ทหารคนนั้นโดนศีรษะเข้าอย่างจังจนล้มทั้งยืนแล้วทั้งสามก็รีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วก่อนที่ทหารกลุ่มหนึ่งจะไล่ตามเธอมาถึงประตูวังเมื่อเห็นพวกของตนนอนสลบอยู่ก็รีบช่วยเหลือก่อนจะตาม3 คนนั้นออกไปนอกวังอย่างเร่งรีบเสียงเกือกม้ากระทบพื้นดินดังตามมาติด3 สาววิ่งไม่คิดชีวิตโชคดีที่เป็นเวลากลางคืนจึงหาที่หลบซ่อนตัวได้ง่ายพวกทหารจึงขี่ม้าผ่านไป3 คนที่หลบซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกนายหญิงเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเจ้าคะข้าไม่เป็นไรเรารีบไปกันเถอะก่อนที่พวกนั้นจะตามมาทั้ง3 คนจึงรีบออกเดินทางต่อคืนนี้อากาศหนาวมากแถมยังมีพายุทรายที่พัดเอาความหนาวเหน็บมาด้วยพวกเธอจึงต้องหาที่หลบพายุบริเวณก้อนหินขนาดใหญ่รอจนกว่าพายุจะพัดผ่านไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ทางด้านเจ้าชายราเฟดานคืนนี้พระองค์นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอย่างบอกไม่ถูกเดินไปเดินมาภายในห้องอาเซตื่นขึ้นมาเห็นเข้าจึงเอ่ยถามเจ้านายว่าเป็นอะไรคำตอบที่ได้คือไม่รู้แล้วชิกหนุ่มก็เดินออกไปนอกห้องอย่างเร่งรีบอาเซรีบตามออกไปติดฟาบาทจะไปไหนหรือขอรับเขาไม่ตอบตรงไปที่คอกม้าแล้วก็โดดขึ้นหลังม้าก่อนจะควบม้าออกไปทันทีอาเซไม่รอช้ารีบควบม้าตามเจ้านายไปอย่างรวดเร็วทางนี้เจ้าชายราเฟดานรู้สึกเหมือนมีอะไรดลใจให้ควบม้าไปที่เมืองชาเรเมืองที่พิมมาดาเธอได้ไปเล่นดนตรีเขาเองไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องไปที่เมืองนั้นท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นลมพัดกระหน่ำพาความหนาวเหน็บมาเต็มที่แต่เขาไม่ลดละยังคงควบม้าฝ่าพายุหนาวไปจนถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งอาเซจึงขอให้เจ้านายพักดื่มน้ำชาเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายรอให้พายุผ่านพ้นไปเสียก่อนจึงค่อยเดินทางต่อชิกหนุ่มก็ตกลงแม้ในใจจะรู้สึกกังวลก็ตามพวกเขารอจนกว่าฟ้าสางจึงออกเดินทางต่อฝ่าย3 สาวที่หลบภัยอยู่ที่ก้อนหินใหญ่ก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาหลังจากได้ยินเสียงนกร้องบินผ่านตอนนี้แสงแดดอ่อนๆเริ่มสาดส่องลงมาแล้วความหนาวเหน็บก็หายไปกลายเป็นความร้อนระอุกลางวันแบบนี้กลางทะเลทรายจะร้อนมากต่างจากกลางคืนที่เหน็บหนาวจนติดลบทั้ง3เดินฝ่าทะเลทรายอันเวิ้งว้างเพื่อจะไปให้ถึงหมู่บ้านข้างหน้าให้เร็วที่สุดจะได้ว่าจ้างรถม้าไปส่งยังเมืองซากาแต่ออกเดินได้ไม่นานพวกเธอก็ต้องรีบวิ่งเมื่อเห็นกลุ่มทหารของเมืองชาเรควบม้าตามมาไกลๆโดยหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าชายแห่งเมืองชาเรนั่นเองเขาโกรธมากที่เธอหนีออกมาได้และเขาตั้งใจว่าหากจับตัวเธอได้จะนำกลับไปขังไว้ในคุกใต้ดินให้ตายไปเองเพราะหากชิกราเฟดานรู้ว่าคนของเขามาตายที่เมืองของตนคงต้องเกิดสงครามระหว่างเมืองขึ้นแน่ๆจึงรีบควบม้าไปให้ทันทั้ง3ที่เห็นอยู่ไกลๆที่สุดก็ไปถึง3 สาวที่กำลังวิ่งหนีตายอย่างไม่คิดชีวิตหยุดนะพวกเจ้าหนีไม่รอดหรอกทหารคนหนึ่งตะโกนไล่หลังก่อนจะควบม้าไปดักหน้าทั้ง3เอาไว้แล้วเจ้านายของพวกมันก็กระโดดลงจากหลังม้าสะแยะยิ้มออกมาสายตาดุดันจ้องมองมาที่3 สาวที่ยืนตัวสั่นด้วยความกลัวเจ้าจะไปไหนมาเป็นของข้าซะดีๆแม่สาวน้อยเขาเอื้อมมือหนาไปแตะที่คางของพิมมาดาทันใดนั้นเขาก็ต้องรีบดึงมือกลับ
เมื่อถูกท่อนไม้ท่อนหนึ่งปลิวมากระแทกที่ข้อมือพอดิบพอดี เขาร้องโอ๊ยออกมาแล้วมองไปรอบๆก็ตกใจมากเมื่อเจ้าของไม้ท่อนนั้นก็คือเจ้าชายราเฟดานนั่นเองเจ้าชายเจ้าจะทำอะไรคนของข้าฝ่ายนั้นถึงกับหน้าเสียเมื่อเห็นเจ้าชายราเฟดานเดินทางมาด้วยตนเองจึงกลัวความผิดบอกว่าพวกตนแค่ตามมาส่งนางทั้งสามเท่านั้นก่อนจะพากันควบม้าหนีกลับบ้านเมืองไปชีกหนุ่มตรงเข้าไปสวมกอดพิมมาดาที่ยืนตกใจจนตัวสั่นเธอปล่อยโฮออกมาทันทีและสวมกอดชายหนุ่มเอาไว้แน่นเธอคิดว่าจะไม่รอดเสียแล้วแต่ก็มีเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยเธอไว้ได้ทันทั้งสามจึงได้กลับเมืองมาอย่างปลอดภัยป้าช้อยที่รู้ข่าวหลานสาวก็มาเฝ้ารอเธอที่ตำหนักใหญ่ด้วยความเป็นห่วงทันทีที่เห็นหลานสาวกลับมาอย่างปลอดภัยก็ดีใจสวมกอดหลานสาวพร้อมกับลูบหลังปลอบใจที่กำลังร้องไห้อย่างหนักชิคราเฟดานออกประกาศว่าต่อไปจะไม่อนุญาตให้นักเปียโนไปเล่นที่ไหนอีกแล้วและได้ส่งสารตักเตือนไปยังเมืองชาเรหากยังประพฤติตัวแบบนี้อีกเขาจะตัดสัมพันธ์ไมตรีทันทีซึ่งราชาของเมืองชาเรก็ได้ขอโทษขอโพยแทนโอรสของตนและสัญญาจะไม่ให้เกิดเรื่องบัดสีขึ้นอีกแต่ถึงยังไงเจ้าชายราเฟดานก็ไม่ไว้ใจและเพื่อเป็นการปกป้องพิมมาดาเขาจึงตัดสินใจเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเธอพิธีอภิเษกสมรสถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพื่อให้ทุกมุมเมืองรับทราบว่านักเปียโนสาวคนนี้บัดนี้เธอได้กลายเป็นพระชายาของพระองค์แล้วหากใครกล้าแตะต้องโทษถึงตายสถานเดียวตอนนี้พิมมาดาสาวผู้อาภัพเธอก็ได้รับความรักและความปลอดภัยไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วและชิคหนุ่มก็ไม่อนุญาตให้ไปเล่นเปียโนให้ใครฟังอีกนอกจากพระองค์คนเดียวเท่านั้นต่อไปนี้เจ้าไม่ต้องไปบรรเลงเปียโนให้ใครฟังอีกแล้วนะนอกจากข้าคนเดียวได้เพคะท่านพี่หม่อมฉันจะเล่นเปียโนให้ท่านพี่ฟังคนเดียวเพคะทุกคืนเลยเจ้าชายราเฟดานสวมกอดพระชายาพิมมาดาไว้แนบอกแล้วภาพของอดีตพระชายาก็ปรากฏขึ้นลางๆตรงหน้าตอนนี้ใบหน้าของเธอมีแต่รอยยิ้มเหมือนจะยินดีที่พระองค์ได้คนที่ดีอย่างพิมมาดาแล้วร่างนั้นก็จางหายไปในที่สุดแต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้เพราะหลังจากนั้น5 เดือนเจ้าหญิงฟาติมะน้องสาวของอดีตพระชายาก็เกิดความอิจฉาและแก้แค้นแทนพี่สาวซึ่งเป็นอดีตชายาแถมลึกๆเธอก็เคยแอบหลงรักชิคหนุ่มอยู่แล้วจึงขอเข้ามาอยู่ในวังด้วยอ้างว่าอยากมาดูแลพระชายาพิมมาดาที่กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆซึ่งเจ้าชายราเฟดานก็หลงเชื่อเพราะนางไม่เคยมีพฤติกรรมที่ไม่ดีมาก่อนจึงไว้ใจให้มาดูแลชายาของตนระหว่างนี้เธอก็ดูแลพระชายาพิมมาดาเป็นอย่างดีแซงทำดีทุกอย่างจนพิมมาดาเชื่อใจสนิทเธอให้กินอะไรชายาก็ยอมกินทุกอย่างอ้างว่าเพื่อบำรุงครรภ์พระชายาเพคะลองชิมขนมนี้ดูหน่อยสิเพคะหม่อมฉันทำเองกับมือเลยนะเพคะขอบใจนะองค์หญิงที่ดูแลข้าอย่างดีแหมก็พระชายาก็เปรียบเสมือนพี่สาวของหม่อมฉันนี่เพคะอ้อนี่วิตามินนะเพคะวิตามินบำรุงครรภ์ทานแล้วจะได้นอนหลับสบายเพคะและคืนนี้หลังจากที่พระชายาหลับแล้วเธอก็ได้ลักลอบไปหาเจ้าชายราเฟดานที่ห้องทรงงานตอนนั้นเธอได้ยกถาดเครื่องดื่มเข้าไปให้พระองค์ด้วยไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่นมอุ่นๆเพคะฝ่าบาทหม่อมฉันเห็นพระองค์ทรงงานตั้งแต่เช้าบำรุงเสียหน่อยนะเพคะฟาติมะเจ้านั่นเองแล้วชายาข้าล่ะหลับแล้วเหรอหลับแล้วเพคะหม่อมฉันได้วางยาให้วิตามินแก่พระนางตอนนี้พระนางหลับไปแล้วเพคะ
ไม่ต้องห่วงเพคะเสด็จพี่เธอพูดไปพลางใช้มือลูบไล้ไปทั่วใบหน้าชีกหนุ่มเธอพยายามปลุกเร้าอารมณ์ของเขาที่กำลังเหงาเพราะตั้งแต่ชายาทรงพระครรภ์ทั้งสองก็ได้แยกห้องนอนจึงเป็นโอกาสของฟาติมะที่จ้องจะเข้าหาเจ้าชายราเฟดานตั้งแต่ที่พี่สาวของเธอยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ไม่มีโอกาสตอนนี้เป็นโอกาสเหมาะที่เธอจะจ้องจับเจ้าชายให้ได้เมื่อถูกรุกหนักขึ้นพระองค์ก็เคลิ้มไปกับเธอจนในที่สุดเจ้าชายราเฟดานก็อดรนทนไม่ไหวและสมใจเธอในที่สุดรุ่งเช้าหลังจากที่ชายาพิมดาตื่นขึ้นมาเธอก็ไม่พบองค์หญิงฟาติมะแล้วไม่นานสาวใช้คนสนิทก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาหาเธอและบอกกับเธอว่าเธอรู้แล้วว่าองค์หญิงฟาติมะอยู่ที่ไหนเมื่อชายาพิมดารู้ว่าสวามีนอกใจเธอนางแทบล้มทั้งยืนโชคดีที่สาวใช้รับตัวไว้ได้ทันเธอร้องไห้ด้วยความเสียใจไม่คิดว่าสวามีจะนอกใจทั้งที่เคยสัญญาว่าจะไม่มีใครอีกด้านชีกหนุ่มก็พยายามอธิบายให้ชายาฟังว่าตนไม่ได้ตั้งใจแต่การนอกใจนั้นไม่มีคำว่าไม่ได้ตั้งใจเธอจึงขอแยกห้องกับสวามีและไม่คุยด้วยอีกเลยรวมถึงองค์หญิงฟาติมะที่ตอนนี้เธอขอให้เจ้าชายราเฟดานแต่งตั้งเธอเป็นพระสนมเอกที่ไปไหนมาไหนกับเจ้าชายตลอดอย่างออกหน้าออกตายิ่งทำให้ชายาพิมดาเสียใจมากในขณะที่เธอท้องโตขึ้นทุกวันแต่ก็ได้ป้าช้อยคอยดูแลและปลอบใจอย่างใกล้ชิดป้าช้อยไม่เชื่อใจใครอีกแล้วนอกจากสาวใช้คนสนิทของนางเพราะกลัวว่าใครจะมาทำร้ายหลานสาวคนนี้อีกพระชายาทำใจให้สบายนะเพคะ อย่าคิดมากพระโอรสพระธิดาจะได้แข็งแรงค่ะป้าหนูไม่คิดมากแล้วค่ะป้าคะหนูอยากเล่นเปียโนป้าพาหนูไปที่ห้องดนตรีหน่อยได้ไหมคะได้สิเดี๋ยวป้าจะพาไปนะนี่พวกเธอทั้งสองคนช่วยพยุงพระชายาไปที่ห้องดนตรีหน่อยป้าช้อยหันไปออกคำสั่งกับสาวใช้ทั้งสองก่อนที่ทุกคนจะเดินทางไปถึงห้องดนตรีที่อยู่ไม่ไกลนักคืนนี้เธอได้บรรเลงเพลงที่พระสวามีเคยชอบเสียงบรรเลงอันไพเราะล่องลอยไปตามสายลมจนถึงห้องบรรทมของเจ้าชายราเฟดานที่ตอนนี้พระองค์กำลังนอนกอดอยู่กับสนมฟาติมะอยู่บนเตียงนอนเมื่อได้ยินเสียงบรรเลงที่คุ้นหูพระองค์ก็ลุกขึ้นนั่งสนมฟาติมะแปลกใจจึงถามพระองค์ว่าเป็นอะไรแต่ไม่ได้รับคำตอบชีกหนุ่มในชุดนอนแขนยาวเดินไปยืนที่ขอบหน้าต่างหวนคิดถึงเรื่องของเขากับพิมมาดาเมื่อครั้งที่พบเธอครั้งแรกเธอก็เล่นเพลงนี้เป็นเพลงที่เขาชอบมากความรู้สึกตอนนี้มันจุกอย่างบอกไม่ถูกทำไมตอนนี้เขาถึงปล่อยให้เธออยู่คนเดียวทั้งที่เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกของพระองค์อยู่แล้วชีกหนุ่มก็คว้าเสื้อคลุมมาใส่แล้วรีบเดินออกไปจากห้องทันทีสนมเอกจึงแซงทำเป็นโอกอากบอกว่าตนแพ้ท้องชีกหนุ่มหันกลับมาหาเธอและประคองเธอขึ้นไปนั่งบนเตียงเจ้าเป็นยังไงบ้างฟาติมะหม่อมฉันท้องเพคะเสด็จพี่อะไรนะท้องงั้นเหรอเจ้าชายราเฟดานถึงกับทรุดกายลงนั่งที่เตียงไม่อยากเชื่อว่าเธอจะท้องได้ไวขนาดนี้ซึ่งสนมเอกคนนี้เธอก็ท้องจริงๆแต่เธอท้องก่อนที่จะมาอยู่ที่วังหลวงนี่เสียอีกโดยพ่อของเด็กคือทหารรับใช้ของพระบิดาคนนั้นนั่นเองนี่จึงเป็นเหตุให้เธอต้องรีบจับชีกหนุ่มให้เร็วที่สุดเพราะท้องก็โตขึ้นทุกวันในคืนนั้นเจ้าชายราเฟดานจึงไม่ได้ไปหาพระชายาตามที่ใจต้องการเช้าวันต่อมาข่าวการตั้งพระครรภ์ของสนมฟาติมะ
ก็ลือสะพัดไปทั่วเมืองและดังไกลไปถึงเมืองของเจ้าหญิงฟาติมะตอนนั้นทหารเอกของพระบิดารู้ข่าวเข้าก็ไม่พอใจมากเพราะตนกับเจ้าหญิงฟาติมะก็เคยมีสัมพันธ์ลับๆและตนยังรู้ว่าลูกในครรภ์นั้นเป็นลูกของตนและเมื่อรู้ว่าเจ้าหญิงฟาติมะจ้องจะจับเจ้าชายราเฟดานเขาก็ยิ่งแค้นใจเห็นทีงานนี้ข้าจะต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้วเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มลึกก่อนจะเดินทางไปยังเมืองซากาเพื่อบอกความจริงกับองค์ราชาราเฟดานว่าแท้จริงแล้วเด็กในท้องของสนมเอกเป็นลูกของตนไม่ใช่ลูกของพระราชาชิกหนุ่มรู้ดังนั้นก็ถึงกับอึ้งนี่เขาถูกหลอกซ้ำซ้อนเลยหรือนี่ทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้นะทางด้านสนมฟาติมะเมื่อได้เห็นทหารรับใช้คนนั้นถึงกับตกใจจนหน้าซีดไม่คิดว่าเขาจะกล้าตามเธอมาที่นี่ที่สุดแล้วสนมฟาติมะก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งและถูกส่งกลับบ้านเมืองโดยไม่เอาผิดใดๆเพราะเห็นแก่เด็กน้อยที่กำลังจะลืมตามาดูโลกเธอได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับนายทหารคนนั้นอย่างถูกต้องทั้งนี้พระบิดาของเธอก็ไม่ได้รังเกียจเขาแต่อย่างใดทางด้านชายาพิมมาดาตอนนี้เธอกับสวามีก็ได้เข้าใจกันดีแล้วและก็ได้กลับมานอนร่วมห้องกันอีกครั้งแถมท้องเธอก็โตขึ้นทุกวันใกล้คลอดเต็มทีชิกหนุ่มจึงได้เรียกหมอหลวงมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิดป้าช้อยดีใจที่เห็นหลานสาวได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหลังจากที่ทุกข์ทรมานมาหลายเดือนและในที่สุดเธอก็ได้ให้กำเนิดพระโอรสออกมาลืมตาดูโลกโอรสองค์น้อยหน้าตาน่ารักน่าชังจนพระบิดาอย่างเจ้าชายราเฟดานยิ้มไม่หุบลูกพ่อข้าจะตั้งชื่อเจ้าว่ารามีนเจ้าชอบหรือเปล่าชายาพิมมาดาเห็นพระสวามีคุยกับลูกชายที่กำลังอ้อแออยู่บนเตียงก็เดินเข้ามาหาและนั่งลงข้างๆสวามีเธอรู้สึกภูมิใจที่ตอนนี้สวามีของเธอรักเธอและลูกมากกว่าสิ่งใดไม่ยอมมีสนมคนไหนอีกเธอซบหน้าลงที่ไหล่พระสวามีอย่างนุ่มนวลขอบคุณนะเพคะเสด็จพี่ที่เมตตาหม่อมฉันกับลูกข้าก็ต้องขอบใจเจ้าที่มีโอรสให้กับข้าพิมมาดาทั้งสองมองหน้ากันยิ้มให้กันอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์